แค่หลวมๆก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะเอาได้เสียงมาตั้งบิดทางนี้เป็นออนนะครับแม่เหล็กก็จะดูดติดกับหัวจับนะครับแล้วเราก็เซตไปที่ศูนย์นะครับเป็นศูนย์ได้แล้วก็เคลื่อนโต๊ะนะครับไปด้านซ้ายด้านขวาเพื่อดูแรงระดับก็ดูที่ตรงนี้ดูที่ตรงนี้แสดงว่ามันเอียงอยู่นะครับหยุดประตูเราต้องเปลี่ยน20ใช่ไหมแสดงว่ามันเอียงมันก็เคาะหน่อยโอเคนะครับเนื่องจากเป็นผิวงานหยาบนะครับมันก็จะมีสูงต่ำนิดหน่อยครับเราครับปรับล็อกให้แน่นเตรียมการกึงนะครับปลดออกก่อนนะครับเราจะเอาชิ้นงานแปะด้วยกระดาษก่อนนะครับเพื่อจะดูระยะว่ามีดขึ้นถึงหรือยังครับแล้วก็เลื่อนโต๊ะชิ้นงานขึ้นควรจะใช้รอบที่ช้าก่อนนะครับพอใกล้ถึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นมือแทนนะครับเพื่อปรับละเอียดตัวนี้เป็น L กับ B 55มิลลิเมตรต่อนาทีนาทีมันก็เป็นเครื่องเราหมุนอยู่ที่1 L 1นะครับ A นะครับอยู่ที่40รอบนะครับดูคมตัดด้วยนะครับว่าหมุนถูกทางไหมเห็นไหมคมตัดหมุนมาทางนี้ถูกทางเดี๋ยวหยุดก่อนเอานะพอกดเสร็จแล้วมันก็จะหมุนนะ